วัสดีครับทุกคน Morning ครับทุกคน วันนี้เรามีภารกิจนะครับ Back to School วันนี้เราจะกลับไปโรงเรียนที่ผมศึกษาตอนอนุบาลจนถึงประถมนะครับ จะต้องไปทัวร์โรงเรียนตอนสมัยมัธยมรำลึกความหลังสมัยเรียนสมัยที่เป็นเด็กใสๆน่ารักหรือไปทัวร์ตอนอนุบาลวะอ๋อไปตอนอนุบาล แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันขึ้นรถตู้อาผมนะครับไปแล้วครับเจอกันครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ความทรงจำในวัยเด็กของเรา ใช่แล้ว ซึ่งตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมเนี่ยเราเรียนกันที่โรงเรียนมัธยมศึกษา ใช่ แล้วมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยเราเรียนที่ไหนอ่ะ สาราวิทยานี่ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะให้เราเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันแต่ว่ารอบๆโรงเรียนอ่ะน่าจะพอมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ผมไม่ได้กลับโรงเรียนประไทยมาตั้ง15 ปีแล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไปดูกันดีกว่ามานี่ถึงแล้วนะครับโรงเรียนของเรานะครับแต่ว่าเนื่องจากเรามาถ่ายรายการเราก็เลยขออนุญาต ขอแล้วแต่ว่าก็โอเคเขาจำเป็นจริงๆที่ให้เข้าไม่ได้เพราะว่ามีเด็กเล็กอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการเรียนการสอนแต่ว่าพวกเราสองคนก็ขออนุญาตถอดแมสเพราะว่าพวกเราตรวจ ATK มาเรียบร้อยนะครับปลอดภัยครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเหมือนเดิม ใช่จริงผมยังจำได้อยู่เลยนะว่าตรงห้องแต่งตัวจะอยู่ข้างหลังแล้วสมัยก่อนเนาะด้วยความที่เป็นเด็กเนาะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก็เปลี่ยนรวมกันตรงนั้นเลยแล้วก็มาเล่นสระตรงนี้ซึ่งครูก็จะดุมากๆนะฮะผมมีครูคนนึงชื่อครูหมูครูเป็นครูพละแล้วก็ดุมากๆเคยดุผมจะร้องไห้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปฟ้องแม่อย่างเงี้ยครูก็บอกไปฟ้องเลยผมก็เคยนะตอนเด็กๆอ่ะเรียนว่ายน้ำก็โดนดุจนร้องไห้แต่ว่าพอเหมือนแบบเราร้องไห้ครูเขาเขาอยากให้เราแบบว่าพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยแต่คือจริงร้องไห้ไม่ได้ว่าครูเขาดุนะเหมือนแบบเราทำไม่ได้เองมากกว่าตอนเด็กเราก็มันก็ขี้แงนิดนึงใช่ด้วยความเป็นเด็กอะครับอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าเป็นจุดทางเข้าที่คือตอนเช้าแม่ผมจะมาส่งนะครับช่วงประมาณป .4 ป .5 ป .6 อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะแวะแอบซื้อของนั้นตลอดเลยการ์ดยูกิอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยโอเคได้เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ได้ นี่รู้จักประตูโดเรมอนไหม ประตูโดเรมอนคืออะไรจำประตูโดเรมอนได้ไหมประตูโดเรมอนคืออะไรประตูโดเรมอนนะฮะก็คือเป็นประตูทางรัฐถ้าสมมติเราไม่อยากเข้าไปเจออาจารย์ตรงนู้นนะฮะเราก็จะมาเข้าประตูโดเรมอนตรงนี้เพราะประตูใหญ่ครูจะดุตรงนี้จะเป็นครูที่ใจดีกว่าเราก็จะแอบเข้าตรงนี้เป็นประตูเล็กๆเอาซับเหงื่ออะไรแบบโอ้ยร้อนโอ้โหทำไมมันเหงื่อเยอะขนาดนี้เนี่ยเจอเด็กคนหนึ่งนะฮะพาทัวร์หน่อยผอ.ส.นะครับผอ.ส.เด็กผอ.ไทยอุดมศึกษาแต่เราวิชาธรรมดาปูสมัยก่อนแม่จะมาส่งตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บรอแม่ไปปุ๊บผมก็จะพยายามเดินช้าๆเหมือนแบบว่าเฮ้ยให้แม่ไปก่อนแล้วขอจังหวะที่แม่ไปแล้วเนี่ยไปซื้ออย่างนี้ใช่ไหมผมมาจะเดินแบบว่าจะเข้าโรงเรียนไม่สนใจหรอกของเล่นหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ก็จะบอกว่าเก็บตังค์ไว้กินข้าวนะบุ๊กอย่าไปซื้อของเล่นหมดจริงๆผมอยากเล่าอีกหลายเรื่องเลยนะครับแต่ว่าเล่าวันเดียวเนี่ยยังไงก็คงไม่หมดแอบเสียดายเหมือนกันครับที่ทุกอย่างรอบโรงเรียนเนี่ยเปลี่ยนไปแต่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับถึงรอบโรงเรียนจะเปลี่ยนไปยังไงแต่ความทรงจำของผมกับไอ้ฟอสเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมไม่เป็นไรครับหน้าโรงเรียนเปลี่ยนงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูหลังโรงเรียนแทนแล้วกันครับ
ไปกันเลยครับ แต่หลงซะงั้นเฮ้ยแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ไม่แน่ใจแล้ว เอาละครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุนะครับก็คือบุกจำทางไม่ได้ ไม่คือเนื่องจากปกติแล้วอ่ะเราจะสามารถทะลุจากหน้าโรงเรียนไปหลังโรงเรียนได้แต่เนี่ยเราอ้อมมามันเป็นทางลัดที่แม่มาส่ง แล้วจำได้ไหม มันมีรางๆตรงเมื่อกี้แต่ มันก็ยากเนาะแบบ ที่อยู่เทิร์น 15 ปีอะไรอย่างเงี้ยลองดูกันนะครับว่าบุ๊กเนี่ยจะสามารถพาเราไปประตูหลังโรงเรียนได้ไหมฮะแต่ถ้าผมงานนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้เลยเพ ต้อ ราะ งดูแบบนิดนึง เนี่ยแหละนี่ไงประตูหลังโรงเรียนเดี๋ยวเราต้องลงไป ถ้าจริงต้องจอดตรงนี้ก็ได้นะ นี่แหละซอยหลังโรงเรียนถูกต้อง รถอาพงษ์จะมาจอดตรงนี้ ถ้ามึงจำได้ รถน้าผมจอดหน้าโรงเรียนนั่นแหละแต่ ตรงนี้ก็มีบางครั้ง โอเค จริงๆ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าเป็นจุดที่ผมมาเจอกับฟอสครั้งแรกก็คงเป็นที่นี่แหละครับเพราะว่าเรา คุณจะจำทางไม่ได้เลยจะจำ ไม่เอาแต่ผมจำ ไม่ เฮ้ยแป๊บนึง ไม่ เอาล้มมา ไม่ บางกล้องก่อน อ่า ก็นั่นแหละเป็นจุดที่ผมเจอฟอสครั้งแรกแหละ ผมย้ายมาตอนอนุบาล2 อนุบาล2มึงอย่าขาดดี ก็เรื่องจริงอะ อนุบาล2 100% ขนาดเรื่องทาง ร้อย เรื่อง ไม่ ทาง แต่ 100%นี่ยังจำทาง ไม่แต่ร้อย ไม่ ฟอส นอกจากความกวนของไอ้ฟอนแล้วเนี่ย หลังโรงเรียนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ทั้งซอยร้านข้าว ร้านอาหารริมรั้ว มีก็แต่มานั่งประจำของผมนี่แหละครับที่หายไป แต่ก็ยังดีครับ ยังมีที่นั่งประจำเวลานั่งรถตู้กลับบ้าน นี่นะครับคือที่นั่งประจำของผมนะฮะผมก็จะนั่งตรงนี้อยู่ริมกระจกนั่งคนเดียวอะไรอย่างนี้ ใช่แล้ว แล้วบุ๊กล่ะครับ ส่วนผมก็จะอยู่ท่านี้ฮะ แล้วเวลารถตู้โครงเครงหัวผมก็จะโขกกลับไปเนี่ยป้า ผมก็เป็นเหมือนกัน แล้วพงก็จะบอกว่าเฮ้ยหัวแตกแล้วมั้งน่ะ อ่า แต่ผมจะเล่านี่พาทุกคนมาเห็นภาพความเป็นจริงนะฮะ ก็คือผมเนี่ยอยู่อย่างนี้ เล่นกันไปเล่นกันมา ตรงไหน ไอ้นี่กินหมากฝรั่ง แล้วก็เอามาแปะหัวผมตรงนี้ คุณอยู่ข้างหลัง มันสามารถคุณสามารถฟอส เรื่องทางคุณยังจำไม่ได้เลยผมว่าความทรงจำ ความทรง เพี้ยน จำผมแม่นมากผมมั่นใจ 100% ว่ามึงอะเป็นคนแกล้งกู ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยใช่ไหม ตอนนั้นสีตึกอะไรจำไม่ได้ ตอนนั้นสีส้ม สีส้มเหรอ ใช่ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเขียวขาว เพราะว่าโรงเรียนเรานะครับมีสีประจำโรงเรียน ไม่ใช่ โรงเรียนเรามีสีประจำโรงเรียนคือ เขียวขาว ครับ กรีดแขนออกมานี่เป็นสี ขาว เขียวไม่ทันเพื่อนผมไม่ทัน นี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณบุ๊กเนี่ยเขาเป็นเด็กเรียนใช่ไหมเขาก็จะเคยนี่ขึ้นป้ายหน้า ขึ้นป้ายหน้าโรงเรียนตรงนี้ เดี๋ยวไอ้ที่เขาแปะภาพไว้ตรงนี้เลย แล้วกูจำได้กูยืนยิ้มอย่างนี้ ยังไง ทางนี้ ยังไงนี่นะฮะเราก็จะต่อแถวเข้าโรงเรียนตรงป้อมนี้ม.5 ม.6 เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่แม่มาส่งผมที่โรงเรียนแล้วเพราะว่าโอเคผมอ่ะไม่ค่อยเข้าโรงเรียนแม่เขาก็เลยมาส่งเลยส่งตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะให้ผมเดินเข้าโรงเรียนแต่ผมก็เหมือนคุณเลยตอนประไทย ยังไง รอแม่ไปเสร็จปุ๊บผมก็จะข้ามสะพานลอยไปกินข้าวฝั่งโน้นเป็นซอยร้านข้าวร้านแอร์ที่อยู่ข้างใน ใช่ แล้ว ตรงนู้นก็จะมีเซเว่นอีกอันหนึ่ง ตรงนู้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยนะครับ go เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านข้าวที่เราเคยกินตอนเรียนสารานะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งแรกที่ฟอสพาผมมาร้านนี้นะครับผม ครั้งแรกเลยครับ ใช่ครั้งแรกเลย โอเคซอยนี้นะครับก็จะเป็นซอยที่ผมชอบมากินข้าวตอนเช้าบ้างก่อนเข้าเรียน แล้วก็ตอนเล่นกีฬาตอนเย็นแล้วก็หลังเลิกเรียนนะครับเพราะว่าร้านนี้ชอบมากินเพราะว่ามีแอร์นะครับเป็นร้านเดียวแถวนี้ที่มีแอร์ที่เป็นอาหารตามสั่ง โอเค เมนูอร่อยคืออะไรครับ ผมชอบกินซุกี้น้ำหมู โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะลองกินซุกี้น้ำหมูดูบ้างโอเค สั่งให้ผมด้วยวันนี้ ได้ เพราะเป็นครั้งแรกที่มากินตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับทุกคนก็ตัวผมก็สั่ง
ซุกี้น้ำหมูฟอสบอกว่าอร่อยเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนฟอสสั่งอะไรเอาเมนูเอาไปสั่งเลย สั่งผัดซีอิ๊วหมูไม่ผักให้หน่อย มาครับคำแรกนะครับผม รีวิวเลยอร่อยไหมอร่อย คำแรกครับมาครับ นี่เต็มปาก พับ เต็ม พับ คำ พับพับอย่างนี้ ยังไงนะ เห็นละ น่ากินนะรสชาติเหมือนเดิม ทำไมถึงไม่กินผัก ซึ่งปกติมึงกินผักอยู่แล้ว ในเมนูนี้เนี่ยคือเริ่มต้นมาไม่เคยกินผัก ฮะ แล้วมันอร่อย ก็เลยชอบกินแบบนี้ เฉพาะร้านนี้หรือว่า เฉพาะเมนูนี้ อ๋อ ถ้าเป็นอย่างพวกซุกี้เนี่ยก็กินผักปกติ เขามีเหมือนความแบบความนัวเนาะ มันนิดๆอร่อยฮะ กินที่เรียบร้อยแล้วเราก็เผื่อท้องไว้นิดนึงเดี๋ยวเราจะไปร้านดูดีอีกร้านหนึ่ง ร้านที่บุ๊กชอบกิน ใช่ครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุดโปรดของผมเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้าอ๋อ ปิด เอ้า ทุกคน นี่นะฮะ ปิดแล้วครับ ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปตามกาลเวลาเนาะ ใช่แต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นเก้าอี้เพราะเมื่อก่อนลูกค้า ใช่ เยอะมาก อยู่ แต่ว่าพวกโต๊ะอะไรก็อยู่เหมือนเดิมนะ อ มากินเลยอ่ะ จริงอยากกินน้ำซุปเหมือนกันแบบ ม ผมชอบกิน 007 ตอนสมัยเรียนนะ 007 คือเมนูเขาจะแปลกมากแต่ผมจำชื่อเมนูไม่ได้แล้ว แล้วก็ Lambo ผมก็จำได้ 2 อย่าง ก็เสียดายเนาะที่ไม่ได้กิน อดกินเลยอ่ะ อืม นี่คือแบบผมอุตส่าห์เตรียมกระเพาะที่ 3ของผมเนี่ยเพิ่งมากินร้านนี้เลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าพลาดโอกาสไปเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรถึงเราจะไม่ได้กินเนี่ย แต่ก็ถือว่าเราได้มาทัวร์ความทรงจำในอดีต อ่าฮะ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีมาก ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงมัธยม อ่า เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดแล้ว อ่า เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่หรืออะไรต่างๆเนาะมันยังไม่มากมาย ๆ เนาะ แต่ มัน ผมไม่เชื่อว่าช่วงมัธยมของคุณเนี่ยจะมีความสุขที่สุด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้คุณมีผมแล้ว คุณมีผมแล้ว คุณมีผมแล้ว นะครับผม ครับผมก็ตามนั้นนะฮะ โอเค ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปทำอะไรเนี่ย ฮะ หรือเราไปเจอกันใหม่ EP หน้า โอเค ยังไงก็ฝากติดตามรายการพวกเราด้วยนะครับ Ford Book โชว์เรียวนะครับ ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย